ท่านครับวันนี้กับผมพบกับคลิปน้าหนุ่ยคือขยะกันอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอนขนาดประมาณ4ลิตรนะครับผมเราในส่วนตัวก็ได้ใช้ไปทำอย่างอื่นแล้วทีนี้มันจะเหลือส่วนของหูนะครับเราจะมาทำงานกันต่อนะครับจากแกลลอนครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนพลาสติกครับ